ผมก็จะทำตามเป้าหมายนะให้ถึง 1,000 ล้านแล้วก็หาเอลเดอร์สตรอเบอรี่ ผมหาเพื่อนก่อนผมได้แคนดี้บอสซัมมาจากเพื่อนผมก็จะมาขายดูว่าผมจะขายได้เท่าไหร่แค่3 ล้านเองอะครับใครบ้างว่าจะหาแคนดี้บอสซัมได้จากไหนก็บอกผมหน่อยนะครับผมอยากรู้ว่าแคนดี้บอสซัมหาได้จากไหนใครรู้ก็บอกได้นะครับแคนดี้บอสซัมหาจากไหนบนบอสซัมด้วยครับผมอยากได้แคนดี้บอสซัมเดี๋ยวผมกินข้าวก่อนนะครับก็เดี๋ยวผมจะกินข้าวนะเดี๋ยวผมเก็บของไปขายแป๊บถ้าผมเก็บของไปขายเสร็จแล้วผมก็จะไปกินข้าวแล้วก็เล่นกันต่อนะก็กลับมาเล่นต่อแล้วนะ ผมกินข้าวเสร็จแล้วทุกคนเห็นไหมว่าเงินผมมันเพิ่มตอนแรกตอนแรก553ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้555แล้วครับก็เมื่อกี้ผมกินข้าวอยู่ก็คลิปนี้อาจจะยาวมากเลยนะถ้าคลิปนี้ไม่ถึง 1,000 ล้านก็คลิปนี้ก็แค่เจอเอลเดอร์สตรอเบอรี่ถ้าคลิปนี้ไม่ถึง 1,000 ล้านก็เจอเอลเดอร์สตรอเบอรี่ก็พอทุกคนครับพอดีว่าเกมผมมันเกิดข้อผิดพลาดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ครับก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย